ในหัวข้อนี้เราก็จะมาเรียนรู้วิธีการสร้างจดหมายเวียนหรือว่า Mail Merge กันค่ะโดยวิธีการนั้นอันดับแรกเลยก็คือเราจะต้องสร้างแบบฟอร์มจดหมายต้นแบบหรือว่าเอกสารหลักที่ต้องการขึ้นมาก่อนนะคะซึ่งในที่นี้ผู้สอนก็ได้สร้างเอาไว้แล้วตามที่คุณเห็นอยู่นี้ค่ะและนอกจากจะเตรียมเนื้อหาของจดหมายแล้วนะคะก็ให้เตรียมข้อมูลของผู้รับด้วยค่ะซึ่งในที่นี้ก็จะขอไปเรียกเปิดไฟล์ข้อมูลของผู้รับที่ได้สร้างเอาไว้นะคะในที่นี้ก็จะไปคลิกที่แท็บ View ค่ะจากนั้นก็ให้มาคลิกที่ปุ่ม Switch Window และก็เลือกไฟล์นี้นะคะและสำหรับไฟล์ข้อมูลของผู้รับนี้จะเก็บไว้เป็นรูปแบบของฐานข้อมูลที่มีทั้งชื่อแล้วก็ที่อยู่ของผู้รับค่ะสำหรับใน Word นั้นก็อาจจะเก็บอยู่ในรูปแบบตารางที่แบ่งเป็นคอลัมน์และแถวซึ่งแถวบนสุดนะคะก็จะเป็นชื่อฟิลหัวเรื่องส่วนแถวอื่นๆก็จะเป็นเรคคอร์ดข้อมูลโดย1แถวก็คือ1ระเบียนของผู้รับแต่ละรายค่ะก็ให้คุณทำการสร้างตารางแล้วก็กรอกข้อมูลที่จำเป็นลงไปดังในตัวอย่างนี้นะคะเสร็จแล้วก็อย่าลืมบันทึกไฟล์งานเก็บไว้ด้วยค่ะจากนั้นขั้นตอนต่อไปหลังจากที่เราได้สร้างเอกสารหลักเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะในที่นี้ก็จะขอกลับไปเปิดไฟล์เอกสารหลักหรือว่าไฟล์จดหมายก่อนค่ะก็กลับไปคลิกที่ปุ่ม Switch Window แล้วก็เลือกไฟล์เอกสารหลักหรือว่าไฟล์จดหมายที่เราได้สร้างไว้นะคะสำหรับการทำจดหมายเวียนในตัวอย่างนี้ผู้สอนก็จะขอทำผ่านหน้าต่างวิสาทโดยใช้คำสั่ง Step by Step Mail Merge วิสาทหรือว่าตัวช่วยสร้างจดหมายเวียนทีละขั้นตอนค่ะโดยก่อนอื่นก็มาคลิกเลือกที่แท็บ Mail Merge ตรงนี้ก่อนนะคะจากนั้นก็ให้มาคลิกที่ปุ่ม Start Mail Merge ค่ะแล้วก็มาคลิกเลือกที่คำสั่ง Step by Step Mail Merge วิสาทที่ด้านล่างนะคะจากนั้นหน้าต่างงาน Task Pane Mail Merge ก็จะปรากฏขึ้นมาที่ด้านขวาสุดของหน้าต่างโปรแกรมที่เราเห็นอยู่ค่ะซึ่งหน้าต่างตรงนี้นะคะก็สำหรับเป็นส่วนในการสร้างจดหมายเวียนนั่นเองค่ะโดยการสร้างจดหมายเวียนนี้ก็จะถูกแบ่งออกเป็น6ขั้นตอนด้วยกันนะคะมาดูขั้นตอนแรกกันก่อนค่ะซึ่งในขั้นตอนแรกนี้ก็จะให้คุณทำการเลือกชนิดของเอกสารที่จะทำจดหมายเวียนก่อนค่ะในที่นี้ก็จะเลือกที่ Letter นะคะเสร็จแล้วก็มาคลิกที่ปุ่ม Starting Document เพื่อไปยังขั้นตอนถัดไปค่ะสำหรับในขั้นตอนที่2นี้นะคะโปรแกรมก็จะให้คุณเลือกไฟล์เอกสารที่จะนำมาใช้ทำจดหมายเวียนค่ะระหว่างใช้เอกสารที่กำลังเปิดอยู่หรือว่าสร้างไฟล์เอกสารใหม่จากแม่แบบที่มีอยู่แล้วก็ให้มาคลิกเลือกที่ Start from Template ค่ะหรือว่าจะไปเรียกเปิดไฟล์เอกสารที่ได้ทำเอาไว้แล้วมาใช้นะคะก็ให้มาคลิกเลือกที่ปุ่มด้านล่างสุดตรงนี้ค่ะซึ่งในที่นี้ผู้สอนก็จะเลือกเป็น Use the current document ค่ะก็คือจะใช้เอกสารที่กำลังเปิดอยู่ในขณะนี้ในการทำจดหมายเวียนและเมื่อเลือกได้แล้วก็จะเข้าสู่ขั้นตอนถัดไปในการสร้างจดหมายเวียนก็ให้มาคลิกที่ Next Select Recipient ตรงนี้นะคะจากนั้นในขั้นตอนที่3โปรแกรมก็จะให้เราทำการกำหนดแหล่งข้อมูลหรือว่าสร้างฐานข้อมูลรายชื่อของผู้รับค่ะโดยเราสามารถเลือกได้ว่าจะเลือกผู้รับจากรายการที่มีอยู่แล้วใน Word นะคะก็ให้มาเลือกที่ Use an existing list ตรงนี้ค่ะหรือจะมาเลือกรายชื่อจากในโปรแกรม Outlook ก็ให้มาคลิกเลือกที่ Select from Outlook Contact ค่ะหรือว่าจะมาพิมพ์รายชื่อหรือว่ารายการใหม่ก็ได้นะคะก็มาคลิกเลือกที่ Type a new list แต่ในที่นี้จะเลือกเป็น Use an existing list แล้วกันค่ะจากนั้นก็มาคลิกที่ปุ่ม Browse และที่ Dialog Box นี้นะคะก็ให้คลิกเลือกไฟล์รายชื่อที่อยู่ของผู้รับที่เราได้สร้างเอาไว้แล้วค่ะในที่นี้ก็ให้คลิกเลือกโฟลเดอร์ที่จัดเก็บไฟล์แล้วก็มาคลิกเลือกไฟล์ของรายชื่อผู้รับนะคะในที่นี้ก็คือไฟล์ชื่อนี้ค่ะจากนั้นก็มาคลิกปุ่ม Open และไฟล์รายชื่อก็จะถูกเรียกเปิดขึ้นมาในหน้าต่างนี้แล้วค่ะโดยจะแสดงรายชื่อผู้รับทั้งหมดดังแสดงนี้ขึ้นมานะคะ
และเราจะเห็นว่าจะมีเครื่องหมายถูกปรากฏอยู่หน้าชื่อตรงนี้ก็คือจะเป็นรายชื่อที่เราเลือกค่ะในที่นี้หากเราต้องการยกเลิกรายชื่อไหนก็ให้คลิกเลือกเครื่องหมายถูกหน้าชื่อนั้นออกนะคะแต่ในที่นี้ผู้สอนจะเลือกทั้งหมดแล้วกันค่ะเสร็จแล้วก็ให้มาคลิกที่ปุ่มโอเคนะคะและเมื่อเชื่อมโยงเข้ากับแหล่งข้อมูลได้แล้วจากนั้นก็ให้ไปที่ขั้นตอนถัดไปในการสร้างจดหมายเวียนค่ะก็ให้มาคลิกที่ next write your letter ตรงนี้ค่ะและสำหรับในขั้นตอนนี้นะคะก็จะเป็นการแทรกฟิลลงในตำแหน่งต่างๆที่ต้องการในจดหมายนั่นเองค่ะก็มาเลือกวิธีการจัดวางฟิลที่เป็นชื่อที่อยู่ลงในส่วนต่างๆภายในเอกสารหลักเพื่อดึงข้อมูลมาแสดงผลค่ะในที่นี้ก็จะคลิกเลือกที่ address block นะคะก็คือให้วางชื่อที่อยู่แบบเต็มทีเดียวทั้งชุดค่ะจากนั้นที่ Dialog Box Insert Address Block นี้ก็ให้มาคลิกเลือกรูปแบบการจัดวางจากส่วนนี้ค่ะตรงนี้ก็สามารถเลือกได้ตามต้องการนะคะและกรอบทางขวามือนี้ก็จะแสดงตัวอย่างรูปแบบที่อยู่ที่เราเลือกค่ะเสร็จแล้วก็ให้มาคลิกที่ปุ่ม Match Fill ตรงนี้นะคะเพื่อจับคู่ฟิลให้ตรงกันค่ะก็จะปรากฏ Dialog Box Match Fill นี้ขึ้นมาเพื่อให้เราจับคู่ชื่อฟิลในไฟล์ข้อมูลให้ตรงกับชื่อฟิลที่โปรแกรมเตรียมไว้ให้นี้ค่ะก็มาดูที่ชื่อฟิลแรกก่อนนะคะนั่นก็คือฟิล First Name ค่ะจากนั้นก็ให้มาคลิกที่ปุ่ม Drop Down List Box ตรงนี้นะคะเพื่อคลิกเลือกรายชื่อฟิลในไฟล์รายชื่อของเราค่ะให้มีชื่อตรงกันหรือว่าใกล้เคียงกันกับชื่อฟิลที่โปรแกรมเตรียมไว้นะคะและฟิลถัดไปก็เช่นเดียวกันนะคะก็ให้มาคลิกเลือกชื่อฟิลให้ตรงกันดังตัวอย่างนี้ละค่ะและเมื่อเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ให้มาคลิกที่ปุ่มโอเคได้เลยค่ะจากนั้นที่ Dialog Box Insert Address Block ตรงนี้นะคะที่กรอบแสดงตัวอย่างก็จะมีตัวอย่างชื่อแล้วก็ที่อยู่ที่ได้จากฟิลที่เลือกค่ะจากนั้นก็ให้มาคลิกที่ปุ่มโอเคค่ะและที่หน้าเอกสารหลักนะคะตรงตำแหน่งที่เราคลิกเมาส์ค้างไว้ก่อนที่จะมีการเรียกใช้งานคำสั่งในการสร้างจดหมายเวียนนี้ก็จะปรากฏรหัสชื่อฟิลของ Address Block ขึ้นมาโดยอัตโนมัติอย่างที่เห็นนี้ละค่ะแต่จริงๆแล้วนะคะตำแหน่งนี้ยังไม่ใช่ตำแหน่งที่เราจะวางชื่อแล้วก็ที่อยู่ของผู้รับค่ะดังนั้นเราก็จะลบรหัสชื่อฟิลของ Address Block นี้ออกไปก่อนค่ะก็โดยการคลิกลากเมาส์คลุมรหัสชื่อฟิลของ Address Block นี้ค่ะก็ให้คลิกลากเมาส์คลุมแบบนี้นะคะแล้วก็กดคีย์ Delete บนแป้นคีย์บอร์ดค่ะต่อไปก็ให้มาคลิกเมาส์ยังตำแหน่งใหม่ที่เราต้องการจะวางชื่อที่อยู่นะคะในที่นี้เราก็จะมาคลิกเมาส์ที่ตำแหน่งนี้ค่ะจากนั้นก็ให้ไปคลิกที่ปุ่ม Address Block เพื่อวางฟิลชื่อแล้วก็ที่อยู่ลงไปค่ะโดยคุณสามารถไปคลิกเลือกที่ปุ่ม Address Block จากแท็บ Mailing ด้านบนก็ได้นะคะหรือว่าจะไปคลิกที่ปุ่ม Address Block จากหน้าต่าง Task Pane Mail Merge ก็ได้ค่ะก็จะปรากฏ Dialog Box Insert Address Block ขึ้นมาตรงนี้ในขั้นตอนที่แล้วนะคะเราก็ได้แทรกฟิลลงในตำแหน่งต่างๆที่ต้องการในจดหมายแล้วดังนั้นก็ให้มาคลิกที่ปุ่มโอเคได้เลยค่ะและที่หน้าเอกสารหลักนะคะก็จะเห็นว่าตรงตำแหน่งที่เราคลิกแทรกเมื่อสักครู่โปรแกรมก็จะแสดงรหัสชื่อฟิลของ Address Block ในตำแหน่งที่เราต้องการแล้วล่ะค่ะทีนี้ก็จะเข้าสู่ขั้นตอนต่อไปนะคะก็ให้มาคลิกที่ Next Preview Your Letter ค่ะซึ่งในขั้นตอนนี้นะคะคุณก็สามารถตรวจสอบความถูกต้องของตัวอย่างจดหมายเวียนแต่ละฉบับได้ค่ะโดยก็จะแสดงตัวอย่างจดหมายแต่ละฉบับที่มีชื่อแล้วก็ที่อยู่ของผู้รับแต่ละคนค่ะ
ก็ให้มาคลิกที่ปุ่มขวามือของหน้าต่าง Task Pane ตรงนี้นะคะเพื่อเลื่อนดู Record หรือว่ารายชื่อถัดๆไปค่ะและในหน้าเอกสารหลักก็จะแสดงรายชื่อผู้รับแต่ละคนด้วยนะคะหรือว่าจะมาคลิกปุ่มทางด้านซ้ายนี้เพื่อเลื่อนดู Record ก่อนหน้าค่ะตรงนี้คุณก็สามารถที่จะตรวจสอบความถูกต้องของจดหมายแต่ละฉบับได้นะคะทีนี้เมื่อตรวจทานหรือว่าตรวจสอบหรือแก้ไขอะไรต่างๆเรียบร้อยแล้วก็ให้มาคลิกที่ Next Complete the Merge ได้เลยค่ะเพื่อเข้าสู่ขั้นตอนสุดท้ายของการทำจดหมายเวียนนะคะโดยในขั้นตอนสุดท้ายนี้จะเห็นว่าในหน้าต่าง Task Pane ก็จะมีตัวเลือกให้เลือกอยู่2ตัวเลือกด้วยกันค่ะโดยถ้าเลือกที่ Print ก็จะเป็นการสั่งพิมพ์จดหมายเวียนทุกฉบับออกทางเครื่องพิมพ์เหมือนเอกสารทั่วไปทันทีนะคะในที่นี้ก็ลองคลิกที่ปุ่ม Print ดูค่ะก็จะปรากฏ Dialog Box Merge to Printer ขึ้นมานะคะโดยก่อนที่จะพิมพ์เราก็ยังสามารถที่จะเลือกได้ว่าจะพิมพ์จดหมายเวียนทั้งหมดหรือว่าจะพิมพ์เฉพาะ Record ปัจจุบันหรือจะพิมพ์เฉพาะ Record ที่เราระบุลงไปก็ได้เช่นเดียวกันค่ะในที่นี้ผู้สอนจะคลิกปุ่ม Cancel ไปก่อนนะคะทีนี้ถ้าเลือกเป็น Edit Individual Letter ในที่นี้ก็ลองคลิกเลือกที่ปุ่มคำสั่งนี้ค่ะจากนั้นที่ Dialog Box นี้ผู้สอนจะคลิกเลือกที่ All แล้วกันนะคะแล้วก็มาคลิกที่ปุ่มโอเคค่ะและหลังจากที่เราได้ระบุไปแล้วว่าจะพิมพ์ Record ใดบ้างนะคะ Word จะไม่ทำการพิมพ์ออกมาเลยแต่จะไปทำการสร้างไฟล์เอกสารขึ้นมาใหม่ให้โดยอัตโนมัติค่ะโดยจะมีการแยกจดหมายทุกฉบับออกเป็นแต่ละหน้าเลยตามจำนวนรายชื่อที่มีอยู่ในไฟล์ข้อมูลอย่างที่เห็นอยู่นี้นะคะเพื่อให้เราสามารถมาตรวจสอบหรือว่าแก้ไขได้อีกทีนึงแล้วถ้าจะสั่งพิมพ์ก็ค่อยไปสั่งพิมพ์ด้วยตัวเองค่ะโดยการไปคลิกเลือกที่ปุ่ม Office แล้วก็มาคลิกเลือกที่คำสั่ง Print เพื่อสั่งพิมพ์นะคะและทั้งหมดนี้ก็เป็นตัวอย่างของการทำจดหมายเวียนค่ะ